เออเออเออเอาสวัสดีนี่หนูเฮงหนูชื่อเฮงเฮงค่ะอายุ2 เดือนค่ะเอ้าหายป่วยแล้วนะคะเมื่อวานไปฉีดยามา3 เข็มหายแล้วลูกแม่เอิญกับพ่อฟิล์มค่ะมีลูกเป็นแมวค่ะเอา